บอกเลยว่าคลิปนี้เกิดขึ้นเพราะ Obsession คือพอได้ดูแล้วทำให้คิดถึงท็อปิกนี้ขึ้นมาเรื่องของมนุษย์ในสเตตัสที่เป็นภาชนะของบางสิ่ง I love you so much ถ้าเรามาย้อนดูภาพยนตร์สยองขวัญหลายๆเรื่องที่เคยมีมาการเล่นกับมนุษย์ที่เปลี่ยนไปคนคุ้นเคยที่ไม่เหมือนเดิมจากอิทธิพลของสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรพวกนี้แทบจะเป็นโฉบที่ใช้กันบ่อยมากแต่ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันถูกบิดไปได้หลากหลายทำไม The Exorcist กับ Obsession ถึงต่างกันทั้งที่เขาใช้กิมมิคของการสิงสู่และควบคุมเหมือนกันแน่นอนมันอยู่ที่สตอรี่ในนั้นสิ่งที่หนังอยากจะเล่าแนวทางของผู้กำกับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเพราะงั้นวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาดูหน่อยสิว่ามีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนบ้างที่หยิบเอาท็อปิกเกี่ยวกับมนุษย์และการเป็นภาชนะมาเล่นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง Jennifer's evil. I know. No, I mean she's actually evil, not high school evil. ช่องของเรามีเมมเบอร์แล้วนะใครอยากซัพพอร์ตค่าขนมช่องจิ้มสมัครได้เลยหรือจะกดแต้งใต้คลิปหรือจะโดเนทผ่านลิงก์ในเม้นต์ปักหมุดก็ได้แต่แค่ทุกคนเข้ามาดูคลิปมากดไลค์มากดแชร์มาเม้นคุยกันแค่นี้ก็ถือเป็นการซัพพอร์ตช่องแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับ1番目のメッセージですสวัสดีทุกคนสมโมนะครับวันนี้เรามาในธีมของอะไรในร่างไปดูกันหน่อยสิว่ามีหนังสยองขวัญเรื่องไหนหยิบเอาความเชื่อเรื่องมนุษย์ที่เปรียบเสมือนภาชนะของบางสิ่งและแน่นอนเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆถ้าใครไม่อยากถูกสปอยจิ้มเข้าไปดูใน description ผมแปะไว้แล้วว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้างทีนี้อันคติความเชื่อหลักที่ผมเอามาเป็นท็อปิกวันนี้คือการเป็น The Container ของมนุษย์ซึ่งในสังคมเราทั่วโลกมันก็จะมีความเชื่อนี้กระจายอยู่เต็มไปหมดเป็นการมองว่าร่างกายของมนุษย์นั้นสามารถกักเก็บแล้วก็เป็นที่สิงสู่กอดติดหรือรองรับพลังงานบางอย่างได้ไม่ว่าจะแง่บวกก็คือเทพเจ้าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายดีหรือแง่ลบคือพวกปีศาจคำสาปบาปแล้วก็วิญญาณร้ายและถ้าเราพูดถึงมนุษย์ในฐานะคอนเทนเนอร์ชัดสุดคือการสิงสู่อย่างที่บอกถ้าสิ่งที่ดีเราก็อาจจะเรียกรวมๆว่าร่างทรงแต่ถ้าสิ่งไม่ดีพวกผีร้ายปีศาจก็มักจะนิยามว่าถูกผีเข้าผมขอเริ่มด้วยอะไรเบสิกละกันกับ Paranormal Activity เมื่อปี 2007 My girlfriend Katie, she thinks there's something in the house. I don't know. You believe me, right? I think we're gonna have a very interesting time capturing whatever paranormal phenomena is occurring or is not occurring. Windows are locked, doors are locked, the alarm is on. Hearing a weird sound. Something's here. I feel it breathing on me. แฟรนไชส์หนังสยองขวัญแนวฟาวฟุตเทจที่ประสบความสำเร็จล้นหลามมากคือปีนี้เรามี Obsession ใช่ไหมใช้ทุนสร้าง 700,000 กว่าเหรียญแต่หนังทำเงินไป400 กว่าล้านเข้าไปแล้วซึ่งยุคนั้นเราก็มี Paranormal Activity เนี่ยแหละที่ใช้ทุนสร้างประมาณ 15,000 เหรียญแต่หนังทำเงินไปได้190 กว่าล้านเหรียญซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกสุดของแฟรนไชส์คือเมื่อปี 2007 เล่าเรื่องราวของเคที่และมิกาคู่รักที่เพิ่งย้ายบ้านมาใหม่ในแถบชานเมืองแต่เคที่นั้นกลับรู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างอยู่ในบ้านด้วยมิกาก็เลยซื้อกล้องมาถ่ายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งกล้องเอาไว้ในห้องนอนเพื่อดูความผิดปกติตอนทั้งคู่หลับไอ้แรกๆมันก็เป็นแบบแค่อะไรเล็กๆน้อยๆประตูขยับเองมีเสียงฝีเท้าให้พอได้ตื่นเต้นบ้างแต่นานวันเข้ามันก็ยิ่งแรงขึ้นจนทั้งคู่เนี่ยได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญว่าไอ้ที่อยู่ในบ้านน่ะไม่ใช่ผีแต่เป็นปีศาจที่ต้องการภาชนะอย่างเคที่ซึ่งสุดท้ายมันก็ทำสำเร็จมิก้านั้นเสียชีวิตส่วนปีศาจในร่างเคที่ก็หายตัวไปโหสมัยนั้นกระแสแรงมากและมันให้ความรู้สึกที่จริงมากกับเรื่องราวในนั้นจะบอกว่าเขาใช้เวลาถ่ายทำประมาณ7 วันเองนะไอ้พวกไดอะล็อกบทพูดอะไรเนี่ยไม่มีแค่โครงคร่าวๆสิ่งที่เราเห็นในนั้นเป็นสิ่งที่นักแสดงอิมพอไว้เองหมดและหลังจากความสำเร็จนี้ทางสตูดิโอก็ได้สร้างภาคต่อภาคแยกภาคต้นสปินออฟออกมาเต็มไปหมดซึ่งหนึ่งในนั้นที่ผมชอบที่สุดแล้วก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยก็คือParanormal Activity Tokyo Night เมื่อปี 2010 ครั้งนี้เรื่องราวเกิดขึ้นในโตเกียวฮารุกะเดินทางกลับมาจากอเมริกาเพราะเกิดอุบัติเหตุทำให้ขาทั้งสองข้างของเธอหักแล้วก็ต้องนั่งรถเข็นตลอด6 เดือนที่เหลือที่บ้านก็จะมีโคอิจิน้องชายที่เพิ่งซื้อกล้องมาใหม่เตรียมรับพี่สาวแล้วก็จะมีคุณพ่อซึ่งคุณพ่อของทั้งคู่เนี่ยต้องไปทำงานที่ต่างประเทศประมาณ20 วันทำให้โคอิจิกับฮารุกะต้องอยู่บ้านหลังนี้กันแค่2 คนคืนแรกมาก็เกิดเรื่องเลยฮารุกะเล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยเธอจอดรถเข็นไว้ที่ข้างเตียงแต่พอตื่นมามันดันไปอยู่ตรงหน้าต่างโคอิจิก็พยายามหาเฮ้ยมันมีใครแอบเข้ามาในห้องไหมวะประตูบ้านทางเข้าทางออก
ก็ล็อกหมดแล้วตรงหน้าต่างล่ะไปดูก็ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะมันสูงมากไม่มีที่ปีนด้วยพอก่อนนอนโคอิจิก็เลยตัดสินใจเอาเกลือเนี่ยไปกองไว้ในห้องพี่บอกว่ามันจะช่วยปกป้องฮารุกะจากวิญญาณได้คือเชื่อแล้วว่าเป็นวิญญาณเป็นผีซึ่งฮารุกะแน่นอนไม่เชื่อแต่พอเช้ามาทั้งคู่ก็พบว่าไอ้กองเกลือที่โรยไว้เนี่ยมันกระจายเต็มพื้นไปหมดนี่เองก็คือจุดเริ่มต้นที่บ่งบอกว่าทุกอย่างจะไม่ปกติอีกต่อไปไอ้กองเกลือที่โคอิจิเอาไปเทเป็นรูปเหมือนพีระมิดพูนขึ้นมาเนี่ยตามคติชนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโมริจิโอะเป็นการพูนกองเกลือแบบนี้เลยเชื่อว่าสามารถปัดเป่าแล้วก็ชำระล้างมลทินความไม่บริสุทธิ์ได้เป็นภาชนะรองรับและป้องกันสิ่งอัปมงคลได้ตามศาลเจ้าชินโตเขาก็มักจะวางถวายเกลือให้เทพเจ้าตลอดคือถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแต่ในหนังกองเกลือมันกลับกระจายไปทั่วแล้วคืนนั้นโคอิจิก็แอบตั้งกล้องเอาไว้ก็เลยเห็นว่าเกลือมันฟุ้งไปเองแค่ไม่กี่วินาทีก็แบบกระจายไปทั่วแล้วมันก็ยังขยับต่อเหมือนมีคนนั่งเล่นอย่างที่บอกเกลือตามคติชนญี่ปุ่นเขาrepresentสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนการสะท้อนให้เห็นถึงอำนาจของบางสิ่งที่เหนือกว่าจนสุดท้ายหนังได้เฉลยความจริงอย่างหนึ่งถึงต้นตอของเรื่องทั้งหมดคืออุบัติเหตุที่อเมริกาของฮารุกะนั้นเป็นการที่เธอขับรถไปชนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็คือเคทีในสภาพที่กำลังถูกสิงเป็นตัวละครที่อยู่ใน Paranormal Activity เมื่อปี 2007 ทำให้ปีศาจนั้นละภาชนะเดิมมามุ่งเป้าก่อติดตัวฮารุกะกลับมาที่โตเกียวมาที่หนึ่งในหนังอีกเรื่องที่ถือเป็น The Best ของแนวปีศาจสิงสู่กับ The Exorcist เมื่อปี 1973 You really don't want me to play? Captain Howdy said no. Who's Captain Howdy? You're gonna die up there. เรื่องราวของเรแกนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นในครอบครัวรวมไปถึงวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็หาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งนี้ไม่ได้จนแม่ของเรแกนเนี่ยต้องหันไปพึ่งฝั่งของความเชื่อแล้วก็เชิญบาทหลวงมาทำพิธีไล่ผีซึ่งในสมัยนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นหนังที่น่ากลัวที่สุดมีการออกไปจากโรงกลางคันของคนดูบางคนเป็นลมบางคนก็บอกว่าทนอยู่ไม่ได้พอรู้สึกไม่ดีรู้สึกอึดอัดมากบางคนก็บอกว่าไม่มีทางที่ตัวเองเนี่ยจะกลับไปดูหนังเรื่องนี้ให้จบแน่นอนไหนจะเรื่องอาถรรพ์ในกองถ่ายอีกมากมายที่เสริมให้หนังเรื่องนี้มีความลี้ลับเพิ่มขึ้นทั้งหมดทั้งมวลของมันก็ทำให้ The Exorcist กลายเป็นต้นแบบของโถปหรือขนบหนังสยองขวัญนับแต่นั้นคือแทบจะกลายเป็นศัพท์ช่องใหม่ของ Horror ไปเลย He will mix lies with the truth Why, Dimmy? to attack us. Do not listen. That thing isn't my daughter. It is he who commands you. The power of Christ compels you. แต่นอกจากต้นฉบับนี้ผมจะชวนมองถึงหนังอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ The Exorcism of Emily Rose เมื่อปี 2005 What I care about is telling Emily Rose's story. Do you understand how long they can put you away for this? I want people to hear what only I can tell. And what is that? What really happened to Emily and why. ก็จะเป็นเรื่องราวของ Emily Rose ที่วันหนึ่งเธอเริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งแปลกๆรอบตัวและแน่นอนครอบครัวของเธอตัดสินใจเรียก Father Moore มาเพื่อทำพิธีไล่ผีสิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากลายของ Emily แล้วมันจะมีลายของอีรินที่เป็นทนายความของหลวงพ่อมัวซึ่งถูกจับกุมหลังการทำพิธีแล้ว Emily Rose เสียชีวิตเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวสั่นประสาทผีหลอกวิญญาณหลอนขนาดนั้นแต่ในเรื่องมันน่าติดตามมากฝั่งวิทยาศาสตร์ก็งัดหลักฐานมาค้านได้หมดว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบไหนเอมิลี่เคยมีประวัติโรคลมชักเพราะงั้นอาการผีเข้าของเธอก็อาจจะเป็นแค่อาการของโรคประจำตัวที่กำเริบแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีทำให้เธอเสียชีวิตลงฝั่งอีรินที่เป็นทนายหลวงพ่อมัวก็ต้องหาทางช่วยลูกความตัวเองให้ได้คือแรกสุดอัยการเนี่ยสั่งฟ้องข้อหาฆ่าคนตายแต่เสนอจะลดโทษให้ซึ่งหลวงพ่อมัวไม่ยอมเจ้าคณะเขตก็เลยส่งตัวอีรินมาสั่งให้เธอทำยังไงก็ได้ไม่ให้หลวงพ่อขึ้นให้การที่ศาลเพราะกลัวเสียภาพลักษณ์แต่ตัวหลวงพ่อมัวก็ไม่ยอมยืนกรานที่จะเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอมิลี่และตอนแรกอีรินก็ไม่เชื่อหรอกแต่พอเวลาผ่านไปก็เริ่มเกิดเรื่องบางอย่างที่มาสั่นคลอนจิตใจของเธอเรื่องราวของเอมิลี่โรสในฐานะ The Container นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงของประเทศเยอรมนีชื่อ Anneliese Michel ในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 1976 Anneliese เนี่ยเสียชีวิตในบ้านของเธอสภาพร่างกายซูบผอมเหมือนหนังหุ้มกระดูกน้ำหนักตอนนั้นเหลือประมาณ30กิโลกรัมต้นสายปลายเหตุทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อปี 1968 Anneliese Michel เริ่มมีอาการกระตุกคุมร่างกายไม่ได้ซึ่งไปหาหมอละถูกวินิจฉัยว่าเป็น epilepsy หรือก็คือโรคลมชักโอเคก็รักษาไปทานยาไปจนสัก
ปี 1970 ถึง 1975 อาการไม่ดีขึ้นแล้วเธอก็เริ่มเห็นภาพหลอนเป็นหน้าปีศาจได้ยินเสียงกระซิบแล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกไปจากเดิมปฏิเสธทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเช่นพวกไม้กางเขนหรือคัมภีร์ไบเบิลและด้วยความเชื่อดั้งเดิมที่ฝังแน่นของครอบครัวความเคร่งศาสนาของครอบครัวรวมไปถึงตัวเธอเองที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้นทำให้ทั้งหมดเนี่ยปักใจเชื่อว่าแอนนาลิสมิเชลกำลังถูกปีศาจสิงสู่พ่อกับแม่เริ่มไม่พาเธอไปรักษาหันหน้าเข้าหาคริสตจักรและพยายามขอให้ทางนั้นทำพิธีไล่ผีให้แต่ก็ถูกปฏิเสธมาตลอดจนวันหนึ่งไอพิธีไล่ผีเนี่ยมันก็ถูกอนุมัติแบบลับๆมอบหมายให้บาทหลวงแอนส์อัลแล้วก็บาทหลวงอาร์โนเลนส์เป็นคนทำพิธีการไล่ผีเริ่มขึ้นเมื่อประมาณกันยายนปี 1975จนถึงประมาณมิถุนายนปี 1976 เกิดพิธีขึ้นทั้งหมด67 ครั้งมีการบันทึกเทปเสียงเอาไว้บ่งบอกถึงปีศาจที่เข้ามาสิงมีตั้งแต่ลูซิเฟอร์ยูดาสฮิตเลอร์แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายซึ่งระหว่างนั้นแอนนาลิสเนี่ยก็มักจะกรีดร้องทำร้ายตัวเองกินแมลงตามพื้นกินปัสสาวะตัวเองมั่งแล้วก็คุกเข่าก้มกราบวันละหลายครั้งจนหัวเข่าได้รับบาดเจ็บแล้วเธอก็เสียชีวิตลงในวัย23 ปีผลการชันสูตรก็คือเกิดภาวะทุพโภชนาการรุนแรงแล้วก็การขาดน้ำอย่างรุนแรงจากการอดอาหารช่วงทำพิธีแล้วก็มีคอมพลิเคชันภาวะแทรกซ้อนการติดเชื้อที่ปอดมีทรายการติดเชื้อชัดเจนคือไข้สูงมากในวันก่อนเสียชีวิตโจเซฟและอันนามิเชลพ่อกับแม่ของแอนนาลิสรวมถึงบาทหลวงอีก2 คนได้ถูกอัยการสั่งฟ้องข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฝั่งทางการแพทย์ก็ระบุว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอาการป่วยของแอนนาลิสทั้งโรคทางกายและโรคทางจิตเวชซึ่งแพทย์ยืนยันว่าถ้าครอบครัวเอาตัวส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านั้นไม่เกิน1 สัปดาห์แอนนาลิสมิเชลจะไม่เสียชีวิตส่วนฝั่งจำเลยทั้ง4 คนเขาก็ยืนยันว่ามีปีศาจสิงอยู่จริงและการทำพิธีทั้งหมดความเจ็บปวดทรมานทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะความต้องการของแอนนาลิสโดยตรงทั้งหมดบอกว่าแอนนาลิสเนี่ยยืนยันจะทำพิธีต่อเพราะเชื่อว่ามันเป็นการเสียสละเพื่อไถ่บาปให้กับผู้คนอารมณ์ประมาณว่าเป็นพระประสงค์จากพระเจ้าทำนองนั้นสุดท้ายเมษายน 1978 ศาลก็ตัดสินให้จำเลยผิดจริงจำคุก6 เดือนและให้รอลงอาญา3 ปีพอผ่านช่วงกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดทั้งพ่อแม่แล้วก็บาทหลวงอีก2 คนก็กลับไปใช้ชีวิตในสังคมซึ่งแน่นอนว่าเกิดผลกระทบถูกตัดขาดจากคนรอบข้างกลายเป็นตาบาปของทั้ง4 ชีวิตอันนากับโจเซฟเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านหลังเดิมโจเซฟเสียชีวิตเมื่อปี 2016 ส่วนอันนาก็เสียชีวิตเมื่อปี 2021 อันบาทหลวงอีก2 คนก็เช่นกันทางคริสตจักรเนี่ยสั่งห้ามประกอบพิธีทางศาสนาเด็ดขาดแล้วก็ย้ายทั้งคู่ไปอยู่ที่โบสถ์เล็กๆแถบชนบทห่างไกลผู้คนจนกระทั่งบาทหลวงอาร์โนเลนส์เสียชีวิตเมื่อปี 1986 และบาทหลวงแอนส์อัลก็เสียชีวิตในปี 2009 อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งมันพิสูจน์ได้นะว่าเอียงไปในทางฝั่งวิทยาศาสตร์หรือโรคทางกายและทางใจมากกว่าแต่สำหรับผมถ้าถามว่าไอ้เรื่องปีศาจสิงสู่หรือพลังชั่วร้ายพวกนั้นไม่มีอยู่เลยแบบ 100% ไหมผมก็ตอบไม่ได้ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็คงมีแต่แอนนาลิสมิเชลเท่านั้นที่รู้ส่วนในหนังเขาก็ได้ใส่ซีนนึงที่ล้อกับคำให้การของจำเลยทั้ง4 คนเข้ามานะครับเป็นตอนที่อีรินถามหลวงพ่อมัวว่าทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้เอมิลี่โดนสิงหลวงพ่อก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาอ่านเป็นโน้ตที่เอมิลี่เขียนไว้หลังทำพิธีไล่ผีไม่สำเร็จหลังจากทำพิธีขับไล่ฉันถูกพากลับห้องแล้วก็หลับสนิทไม่กี่ชั่วโมงฉันก็ตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเรียกชื่อจากนั้นเธอก็เดินออกไปนอกบ้านเอมิลี่เริ่มเล่าว่ามันเป็นเสียงของพระแม่มารีท่านยิ้มให้ก่อนจะบอกกับเธอเอมิลี่สวรรค์ไม่ได้เมินเฉยต่อความทุกข์ของเจ้ามาอยู่กับข้าอย่างสงบก็ได้หรือจะยอมทนอยู่แบบนี้เจ้าจะทนทุกข์แสนสาหัสแต่เจ้าจะทำให้ทุกคนเห็นว่าดินแดนแห่งวิญญาณนั้นมีจริงทั้งหมดนั้นอยู่ที่เจ้าเลือกเอาเองซึ่งแน่นอนเอมิลี่เลือกเผชิญชะตากรรมนั้นต่อเพราะเธอเชื่อในพระเจ้ามากๆแล้วก็อยากเสียสละที่จะเป็นภาชนะสิงสู่นี้ต่อไปเพื่อทำให้ผู้คนรู้ว่าดินแดนแห่งวิญญาณและปีศาจนั้นมีอยู่จริงมาที่อีกเรื่องที่น่าสนใจกับการเปลี่ยนไปของคุณยายคนหนึ่งใน The Taking of Deborah Logan เมื่อปี 2014 เป็นหนังสยองขวัญแนวฟาวฟุตเทจที่เล่าเรื่องราวของมีอานักศึกษาปริญญาเอกคนหนึ่งที่กำลังทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตและภาระของผู้ดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมซึ่งมีอากับทีมก็ตัดสินใจที่จะไปฝังตัวอยู่ในบ้านของซาร่าหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่ต้องดูแลแม่ของเธอเดโบราห์ โลแกนที่เริ่มมีอาการของโรคสมองเสื่อมตอนแรกก็ปกติไม่มีอะไรแต่อยู่ไปสักพักเดโบราห์ก็เริ่มทำตัวแปลกในแบบที่การแพทย์ก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้
ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นอีกม็อกคิวเมนทารีที่ผมชอบบรรยากาศของบ้านแถบชนบทคุณยายที่มีพฤติกรรมไม่ปกติบวกกับความลับและปริศนาของเรื่องคือแน่นอนแหละว่า The Container หรือภาชนะในภาพยนตร์เรื่องนี้คือเดโบราที่นอกจากเรื่องเหนือธรรมชาติแล้วหนังก็เบลนด์มันให้ผสมรวมกับวิทยาศาสตร์คือโรคสมองเสื่อมตอนแรกมันก็จะทำให้เราและตัวละครสับสนแล้วว่าเฮ้ยตกลงมันมีปีศาจจริงไหมวะหรือมันแค่อาการของโรคกันแน่เป็นการเปรียบเปรยความน่ากลัวของโรคนี้ให้เราได้เห็นเป็นรูปธรรมมากว่ามันเลวร้ายยังไงจะบอกว่าอาการของโรคจริงๆกับสิ่งที่เราเห็นในหนังช่วงต้นเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลยถ้าเราตัดวิชวลหรือภาพที่มันเหนือธรรมชาติออกนะมันน่ากลัวแบบนั้นเลยนี่คือความรู้สึกของญาติครอบครัวรวมไปถึงผู้ดูแลที่ต้องอยู่กับอาการของผู้ป่วยจริงอีกอย่างที่หนังสะท้อนให้เราได้เห็นคือเรื่องของ caregiver ที่ต้องเผชิญปัญหามากมายไหนจะเรื่องเงินเรื่องสังคมปัญหาส่วนตัวอย่างซาร่าเนี่ยต้องกลับมาดูแลแม่ที่บ้านจนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวตัวเองไหนจะเรื่องจิตใจความเหนื่อยที่ต้องประสบคือทุกอย่างที่เราเห็นในหนังมันไม่ได้ทิ้งห่างจากความเป็นจริงของ caregiver เลยซึ่งที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของต้นไอเดียที่ผู้กำกับอยากจะนำเสนอคือเขาเคยมีประสบการณ์กับผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมเหมือนกันและเขาก็อธิบายว่าตัวตนของคนคนนั้นเนี่ยมันค่อยๆถูกกลืนกินไปทีละนิดแล้วก็กลายเป็นภาชนะที่ว่างเปล่าพอผูกกับความสยองขวัญปุ๊บเขาก็เอาการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลกไปสวิชเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติซึ่งพอตัวของเดโบราถูกโรคสมองเสื่อมกัดกินจนกลายเป็นภาชนะที่ว่างเปล่ามันก็ทำให้วิญญาณของฆาตกรเข้ามาสิงไอ้ฆาตกรองลีเนี่ยมีความเชื่อมโยงคือซาร่าลูกของเดโบรานั้นตอนเด็กเธอคือหนึ่งในเป้าหมายของฆาตกรคนนี้แล้วฆาตกรมันจะมีความเชื่อที่ว่าเขาจะต้องทำพิธีสังเวยเด็ก5คนเพื่อความเป็นอมตะแต่ปรากฏซาร่าลูกของเดโบราคือคนที่5เนี่ยถูกเดโบราขัดขวางไว้ก่อนและเดโบราก็ร่วมมือกับเฮนรี่ที่เป็นเพื่อนบ้านฆ่าแล้วก็ฝังองลีไว้ในสวนอันนี้คือความเชื่อมโยงอีกจุดที่น่าสนใจคือไอ้พิธีกรรมขององลีที่จับเด็กมาเนี่ยล้วนแต่เป็นช่วงวัยของการเริ่มมีประจำเดือนครั้งแรกในขณะที่เดโบราวัยชรานั้นถือเป็นช่วงที่หมดประจำเดือนไปแล้วเป็นความขัดแย้งที่ดูเชื่อมโยงกันแปลกๆดีใช่พูดอีกนายนึงเด็กๆที่ต้องสังเวยเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของชีวิตแต่เดโบรานั้นเปรียบเสมือนปลายทางที่ทุกคนต้องเผชิญนั่นก็คือความแก่ชราอีกอย่างหนึ่งคือหนังปีศาจสิงสู่ทั่วไปเนี่ยมันมักจะถูกสิงในช่วงที่เหยื่อจิตใจอ่อนแอใช่ไหมแต่กับเรื่องนี้เนี่ยมันบิดนิดนึงคือเดโบราเป็นโรคสมองเสื่อมถือเป็นความเสื่อมถอยทางกายภาพแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอกลายเป็นเหมือนภาชนะว่างเปล่าก่อนจะถูกสิงไม่ใช่เพราะความอ่อนแอทางใจเรามาที่อีกหนึ่งคอนเทนเนอร์กับเรื่องเล็กเมื่อปี 2007อันนี้เป็นม็อกคิวเมนทารีเหมือนกันเป็นหนังสัญชาติสเปนที่เล่าเรื่องราวของแองเจล่าพิธีกรรายการสารคดีรอบดึกเธอตัดสินใจตามติดชีวิตนักดับเพลิงประจำสถานีท้องถิ่นตอนแรกทุกอย่างมันก็ดูปกติจนทางสถานีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุหญิงชราที่มีอาการแปลกๆในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแน่นอนแองเจล่ากับตากล้องก็ต้องไปด้วยพอไปถึงก็พบหญิงชราอยู่ในห้องทั้งตัวเต็มไปด้วยเลือดก่อนที่เธอจะเปิดฉากจู่โจมตำรวจที่เข้ามาด้วยโดยการกัดคอเขาจนเป็นแผลเวอะทั้งหมดก็ต้องพาร่างคนเจ็บไปจะส่งโรงพยาบาลแต่พอลงมาปุ๊บกลับพบว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ถูกรัฐบาลสั่งปิดตายและกักกันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาเกี่ยวแล้วก็มีมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อบางอย่างไม่ให้ออกไปนอกตึกแน่นอนทุกคนฟังมาถึงตรงนี้ก็คิดว่ามันคงเป็นหนังซอมบี้ทั่วไปนอกจากความสยองขวัญความระทึกแล้วอีกจุดหนึ่งที่หนังหยอดเข้ามาและผมก็ชอบมากๆคือไอ้ร่างกายมนุษย์ของผู้ติดเชื้อที่เป็นเสมือนภาชนะเนี่ยมันไม่ใช่เชื้อโรคไม่ใช่เชื้อไวรัสธรรมดาแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเกิดจาก demonic possession หรือการสิงสู่ของปีศาจตอนท้ายแองเจล่ากับตากล้องจะขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาแล้วก็เจอเอกสารอุปกรณ์เกี่ยวกับศาสนาเต็มไปหมดมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชาวโปรตุเกสชื่อว่าคริสตานาเมเดลอสที่ทางสำนักวาติกันกำลังตรวจสอบถึงการสิงสู่ของปีศาจในตัวเธอและทางวาติกันก็ยืนยันว่าเนี่ยคือ demonic possession ของจริงแต่ก็ปิดข่าวเอาไว้มอบหมายให้บาทหลวงคนหนึ่งคอยดูแลคริสตานาแล้วก็ทดลองกับเด็กคนนี้จนพบว่าการสิงสู่ของปีศาจเนี่ยมันสามารถแพร่กระจายได้เหมือนเชื้อไวรัสผ่านสารคัดหลั่งซึ่งก็คือไอ้ซอมบี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นนั่นแหละส่วนตัวคริสตานาเอง
โดยความถูกทดลองแล้วก็ถูกสิงมาหลายปีก็ได้กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วไม่รู้ถ่ายเรื่องอันแฟรนไชส์นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด4ภาคคือภาคแรกเมื่อปี 2007 ภาค 2 ที่เป็นเรื่องต่อกันเมื่อปี 2009 ภาค 3 เมื่อปี 2012 แล้วก็ภาค 4 เมื่อปี 2014 ซึ่งมันจะมีอันที่เป็นฮอลลีวูดเอาไปรีเมคอีกเมื่อปี 2008 แล้วก็ 2011 เป็นหนังสยองขวัญซอมบี้ที่ผมชอบมากเพราะมันเอาเรื่องวิทยาศาสตร์มาเบลนด์กับเรื่องปีศาจทางศาสนาได้ค่อนข้างดีคือไม่เคยคิดเลยว่าไอการติดเชื้อซอมบี้เนี่ยมันจะมีต้นเหตุจากปีศาจได้ซึ่งไอตัวต้นเรื่องมันคือปีศาจตัวหนึ่งที่ถูกฟอร์มมาอยู่ในร่างของหนอนตัวใหญ่ๆตัวนี้คือเวลามันจะเข้าไปสิงใครจะยึดร่างใครเนี่ยมันก็จะเลื้อยเข้าปากไปพอยึดร่างได้ปุ๊บมันก็จะแพร่เชื้อเป็นเหมือนซอมบี้แล้วก็เชื่อมต่อกับร่างต้นได้คือนอกจากร่างกายมนุษย์ที่เป็นภาชนะแล้วอพาร์ตเมนต์หรือไอตึกนี้ที่ถูกรัดปิดเนี่ยก็เหมือนเป็นภาชนะที่กักกันเชื้อโรคกักกันสิ่งชั่วร้ายในเรื่องในแง่สังคมวิทยาจะถือเป็น state of exception สภาวะยกเว้นทางกฎหมายที่มนุษย์มักจะถูกลดทอนคุณค่าลงแล้วรัฐสามารถจัดการยังไงก็ได้เพื่อความอยู่รอดของคนหมู่มากเรามาฝั่งเอเชียกันบ้างกับภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่หยิบเอาประเด็นของภาชนะและความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดมาใช้รินเนะหรือ Reincarnation เมื่อปี 2005 เรื่องราวการถ่ายทำภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Memory ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยได้หยิบเอาเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่เมื่อ 35 ปีก่อนมาใช้หมายถึงหนังเรื่อง Memory ในเรื่อง Reincarnation นะเป็นเหตุการณ์ที่โรงแรมโอโนคังโคจังหวัดกุนมะศาสตราจารย์คนหนึ่งชื่อโอโมริได้สังหารเหยื่อทั้งหมด 11 คนมีทั้งแขกที่มาพักพนักงานแล้วก็ลูกๆ2 คนของเขาก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายตามซึ่งตลอดเวลาที่เกิดเหตุโอโมริได้บันทึกทุกอย่างเอาไว้ในกล้องฟิล์ม 8 มม. เพื่อวิจัยและก็พิสูจน์ทฤษฎีเรื่องวิญญาณของตัวเองตัวละครหลักของเราคือนากิสะที่รับบทเป็นจิซาโตะลูกสาววัย10 ขวบของฆาตกรและตลอดเวลาที่เริ่มถ่ายทำเธอก็จะสัมผัสได้ถึงวิญญาณของเด็กคนนี้รวมไปถึงภาพนิมิตแปลกๆของเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นที่นั่นจริงๆมันก็ถูกขับเคลื่อนด้วยหลายตัวละครแหละซึ่งทุกตัวละครมีเหตุผลบางอย่างให้มาเจอกันแล้วก็กลับมาที่โรงแรมในหนังอันศาสตราจารย์โอโมริเนี่ยที่เป็นฆาตกรเขามีแนวคิดแล้วก็ทฤษฎีที่หมกมุ่นมากจะเชื่อว่าร่างกายของมนุษย์เป็นแค่ภาชนะแล้วก็เริ่มตั้งคำถามว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาจากไหนมนุษย์ตายแล้วไปไหนความทรงจำกับความคิดของเราเนี่ยมันจะดับไปด้วยไหมเมื่อตายแล้วเป็นเหตุผลที่เขาก่อคดีฆาตกรรมขึ้นโดยบันทึกทุกอย่างผ่านกล้องฟิล์ม 8 มม. เพราะเชื่อว่าทุกคนที่เขาฆ่าไปนั้นจะกลับชาติมาเกิดอีกครั้งแล้วมันก็เป็นแบบที่เขาเชื่อเพราะทุกตัวละครที่มีส่วนพัวพันและได้กลับมาที่โรงแรมแห่งนี้ชาติที่แล้วก็เป็นเหยื่อของการฆาตกรรมทั้งสิ้นตอนแรกสุดหนังจะทำให้เราเข้าใจว่าตัวนากิสะเนี่ยคือจิซาโตะเด็กสาวที่กลับชาติมาเกิดแต่ความจริงคือเธอนั่นแหละคือศาสตราจารย์โอโมริเป็นฆาตกรเมื่อชาติที่แล้วซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าทฤษฎีการกลับชาติมาเกิดของศาสตราจารย์โอโมรินั้นเป็นจริงและแนวคิดที่ว่าร่างกายมนุษย์เป็นเหมือนภาชนะนั้นก็เป็นจริงในญี่ปุ่นเขาจะมีความเชื่อเรื่องเคกาเระความเป็นมนทินสภาวะที่ทำให้พลังชีวิตเหี่ยวเฉาเสื่อมถอยเช่นความขุ่นข้องหมองใจความทุกข์หรือแม้แต่ความตายที่ผิดธรรมชาติและความอาฆาตแค้นนั้นก็รวมอยู่ด้วยซึ่งเขาก็จะมีคติความเชื่อที่ว่าเคกาเระเนี่ยมันสามารถปนเปื้อนอยู่กับสถานที่หรือวัตถุได้อย่างในเรื่องเหยื่อทุกคนตายด้วยความกลัวความแค้นไอพลังงานลบเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสถิตอยู่ในโรงแรมนั่นแหละเป็นเหมือนภาชนะอันใหญ่ที่กักเก็บมันเอาไว้ในจะกล้องฟิล์ม 8 มม. อีกแน่นอนมลทินพวกนี้ก็เข้าไปกักอยู่ในฟิล์มพวกนั้นด้วยและเขาก็จะมีความเชื่ออีกว่าวิญญาณนึงไม่ได้มีแค่ก้อนเดียวคือจะมีหลายส่วนหลายเสี้ยวแตกหน่อออกไปได้เพราะงั้นก็เป็นความเชื่อนึงที่เราเห็นในหนังวิญญาณบางส่วนที่แค้นยังคงสถิตอยู่ในโรงแรมและเมื่อถึงเวลาทัมมิ่งที่เหมาะเจาะก็จะตามมาหลอกหลอนอีกเศษเสี้ยวที่มาเกิดใหม่ในหนังมีบิดนิดนึงคือตาโอโมริเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วว่าการที่มนุษย์เป็นภาชนะและการกลับชาติมาเกิดนั้นเป็นจริงแต่วิญญาณจากอดีตก็เอาสิ่งที่เขาเชื่อมาทำลายตัวเขาเองซึ่งก็คือนากิสะในปัจจุบันที่ตอนจบจะฆ่าตัวตายแต่จิซาโตะในร่างตุ๊กตาก็มาห้ามไว้บอกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปจากนั้นเธอก็เสียสติต้องอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชจริงๆหนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งใน J-Horror Theater เป็นโปรเจกต์หนึ่งของญี่ปุ่นในโปรเจกต์เนี่ยมันจะมี6เรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นธีมของความเชื่อและปรัชญาที่ค่อนข้างเฉพาะตัวในญี่ปุ่นอารมณ์ทำขึ้นเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ส่งออกต่างประเทศก็จะมี Reincarnation ที่เราพูดถึงกันอยู่นี่แล้วก็จะมี Infection เมื่อปี 2004 เรื่องราวเกิดขึ้นในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาทางการเงินแล้วก็ขาดแคลนบุคลากรคืนหนึ่งมีคนไข้ปริศนาที่เกิดการติดเชื้อไวรัสประหลาดถูกเข็นเข้ามาเป็นไวรัสที่ทำให้ร่างกายมนุษย์หลอมละลายเป็นของเหลวสีเขียวแล้วคืนนั้นเองก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด
อีกเรื่องคือ Premonition เมื่อปี 2004 เป็นหนังที่ดัดแปลงจากมังงะเล่าเรื่องราวของฮิเดกิอาจารย์มหาวิทยาลัยคนหนึ่งที่บังเอิญไปเจอเศษหนังสือพิมพ์เก่าอยู่ในตู้โทรศัพท์ข้างทางและหนังสือพิมพ์นั้นก็ได้พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเกี่ยวกับการเสียชีวิตของลูกสาวของฮิเดกิก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นจริงๆเรื่องที่ 4 Retribution เมื่อปี 2006 เรื่องราวของโนบุรุตำรวจสืบสวนคนหนึ่งที่กำลังสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเคสหนึ่งแต่ยิ่งสืบไปลึกเท่าไหร่หลักฐานทั้งหมดที่เจอเนี่ยกลับพุ่งเป้ามาที่ตัวเองพร้อมกับการหลอกหลอนของวิญญาณหญิงสาวในชุดสีแดงเรื่องที่ 5 ไข่ดังเมื่อปี 2007 เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อ250 ปีก่อนซามูไรคนหนึ่งได้สังหารพ่อค้าเงินกู้แล้วก็เอาศพไปทิ้งที่แม่น้ำซึ่งมีตำนานเล่าว่าใครก็ตามที่จมในแม่น้ำสายนี้จะไม่มีวันลอยขึ้นมาอีกเลยวันเวลาผ่านไป20 ปีลูกชายของซามูไรโตขึ้นแล้วก็ได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอคือลูกสาวของพ่อค้าเงินกู้ที่ถูกฆ่าตายเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดและเรื่องสุดท้ายในโปรเจกต์ The Sylvian Experiment เมื่อปี 2010 เรื่องราวของอิซุโกะนักวิทยาศาสตร์ที่หมกมุ่นอยู่กับการทดลองประหลาดโดยเธอและทีมเนี่ยจะจับเหยื่อมาทำการผ่าเปิดกะโหลกและกระตุ้นรอยแยกในสมองจุดหนึ่งเพื่อสำรวจโลกหลังความตายแต่พอเวลาผ่านไปหนึ่งในเหยื่อของเธอกลับเป็นลูกสาวที่ชื่อมิยุกิทำให้คาโอริน้องสาวเนี่ยต้องพยายามตามหามิยุกิแล้วก็ช่วยเอาไว้ให้ได้อันนี้คือทั้ง6เรื่องในโปรเจกต์ J Horror Theater ส่วนตัวผมเคยดูแค่2เรื่อง Reincarnation กับ Premonition และผมว่าแต่ละเรื่องในโปรเจกต์มันน่าสนใจอยู่นะก็ทุกคนลองไปหาดูกันไม่รู้ยังพอมีแผ่นให้ซื้ออยู่หรือเปล่าหรือถ้าใครเคยดูมาแล้วมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับไหนๆก็ญี่ปุ่นละมาที่ J Horror อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกใหม่สมัยนั้นท่ามกลางสูตรสำเร็จกับ One Missed Call เมื่อปี 2003 นอกจากจูออนหรือ The Ring ที่ว่าด้วยคำสาปกับการเล่นเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็มีเรื่องนี้นี่แหละที่โดดเด่นหนังจะเล่าเรื่องราวของยูมินากามูระที่วันหนึ่งโยโกะเพื่อนของเธอบังเอิญได้รับสายโทรศัพท์ปริศนารวมไปถึงเสียงริงโทนที่เปลี่ยนไปทำให้โยโกะไม่ได้รับสายแต่พอกดฟังข้อความเสียงที่ทิ้งไว้ปรากฏว่ามันเป็นเสียงของตัวเธอเองส่งมาจากเบอร์ตัวเองแล้วก็เป็นข้อความที่ส่งมาจากอีก2 วันข้างหน้าซึ่งทุกคนเดาไม่ผิดพอถึงวันและเวลาที่ข้อความส่งมาโยโกะกลับพูดทุกอย่างเหมือนใน voice mail นั้นก่อนจะเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุประหลาดหลังจากนั้นผู้คนรอบตัวก็เริ่มได้รับสายโทรศัพท์แบบเดียวกันแล้วก็ทยอยตายกันไปทีละคนซึ่งต้นตอของเรื่องทั้งหมดมันคือคำสาปที่เกิดจากเด็กผู้หญิงที่ชื่อมิมิโกะและแพร่กระจายออกไปเหมือนจดหมายลูกโซ่ผ่านคอนแทคลิสต์ในโทรศัพท์ของเหยื่อซึ่งไอ้คำสาปนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเหยื่อคนนั้นกลายเป็นภาชนะที่ติดตัวไปทุกที่แล้วก็จะตายลงภายใน2 วันก่อนจะเปลี่ยนภาชนะใหม่วนไปเรื่อยๆไม่รู้จบคือนอกจากร่างกายมนุษย์ที่เป็นภาชนะกอดติดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์ไอช่วงยุคต้น 2000 เนี่ยโทรศัพท์กำลังบูมมากเป็นอวัยวะที่33ของมนุษย์ไปละผู้กำกับก็เลยใช้ความใกล้ชิดนี้มาดัดแปลงเป็นคำสาปซึ่งเวลาที่เหยื่อตายมันจะมีลูกอมสีแดงหลุดออกมาจากปากเหยื่อเสมอคือถ้าเรามองแบบทั่วไปลูกอมก็เปรียบเสมือนความรักและการปลอบประโลมของเด็กๆคือเป็นอะไรที่โพสิทีฟแต่กับเรื่องนี้มันถูกบิดให้เป็นตาประทับเป็นสิ่งยืนยันของคำสาปซึ่งตอนจบตัวของยูมิก็โดนมิมิโกะสิงแล้วก็ยึดร่างไปแล้วเรียบร้อยหนังเรื่องนี้จะมีทั้งหมด2 ภาคอันภาคแรกที่ผมเล่าให้ฟังภาค2คือ One Missed Call 2 ปี 2005 จะเล่าเรื่องราวของคำสาปที่กลับมาอีกครั้งหลังผ่านเหตุการณ์ในภาคแรกไปประมาณ1 ปีและเราก็จะได้รู้ถึงความเชื่อมโยงของคำสาปที่มีอีก1 เหตุสลดของเด็กผู้หญิงที่ไต้หวันเข้าไม่เกี่ยวส่วนภาค3จะชื่อ One Missed Call Final เมื่อปี 2006 เล่าเรื่องราวของอาซุกะที่มักจะโดนเพื่อนๆในห้องลุมแกล้งเธอเลยใช้คำสาปนี้ของมิมิโกะมาเล่นงานทุกคนเพื่อแก้แค้นและภาคนี้ก็มีกฎใหม่ด้วยคือถ้าส่งต่อข้อความหรือส่งต่อสิ่งที่ได้รับตัวเราเนี่ยจะรอดและอีกคนก็จะโดนแทนเป็นการเหมือน forward คำสาปจนปี 2008 ฝั่งฮอลลีวูดก็มีการเอาไปรีเมคโดยการหยิบเอาสตอรี่ภาคต้นฉบับไปทำใหม่และส่วนตัวผมรู้สึกว่าภาคฮอลลีวูดเนี่ยผมไม่ชอบเลยโอเคครึ่งแรกพอได้ยังมีความแบบลึกลับหลอนๆแต่พอครึ่งหลังปุ๊บตั้งแต่ซีนอีผีเด็กใส่ชุดฮู้ดโผล่มาที่บ้านเนี่ยมันแบบว่าI used to daydream about being old enough to go on dates. พูดถึงคำสาปไปแล้วเรามาที่อีกคำสาปหนึ่งกับ It Follow เมื่อปี 2014 เล่าเรื่องราวของเจเด็กสาววัยรุ่นย่านชานเมืองคนหนึ่งที่กำลังมีความรักกับฮิวจนทั้งคู่ตัดสินใจมี SI กันก่อนที่ฮิวจะโปะยาสลบเธอแล้วก็จับเจมัดไว้กับรถเข็นพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเขาได้ส่งต่อคำสาปนี้ให้เธอแล้ว
จากนั้นเขาก็เข็นเจให้มองลงไปข้างล่างปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งในสภาพเปลือยเปล่ากำลังเดินนิ่งๆมาทางนี้และไม่นานมันก็ขึ้นมาชั้นบนตรงดิ่งมาหาเจส่วนฮิวพอแน่ใจแล้วว่ามันไม่ได้ตามเขาก็ขับรถพาเจไปส่งบ้านก่อนจะหนีหายไปในหนังไอ้ตัวนี้เนี่ยถูกเรียกสั้นๆว่าอิดมันจะมาในร่างมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าหรือคนรู้จักแล้วก็จะเดินตรงดิ่งมาหาเป้าหมายถ้ามันถึงตัวได้เมื่อไหร่คนคนนั้นก็จะตายและคือตายแบบถูกฆ่าทิ้งเลยเหมือนที่เราเห็นตอน opening scene ว่ามีผู้หญิงคนนึงกำลังหนีอะไรสักอย่างไปที่ริมหาดก่อนจะกลายเป็นศพซึ่งเมื่อไหร่ที่ตายไอ้คำสาปเนี่ยก็จะย้อนกลับไปหาคนก่อนหน้าตามลำดับเอาจริงเป็นคำสาปที่ create สุดเลยผมชอบมากอีกอย่างที่ชอบคือไอ้ตัวอิดในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้วิ่งมาหาไม่ได้รุมไม่ได้แบบเป็นซอมบี้อะไรอย่างนั้นแต่เดินมานิ่งๆเนิบๆและเดินมาคนเดียวซึ่งหลอนมากทำให้เราต้องระแวงตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันจะมีใครที่เราเห็นอยู่คนเดียวกำลังเดินดุ่มๆมาหาป่ะวะคือเผลอแป๊บเดียวถ้ามันมาถึงตัวก็ตายส่วนซีนที่ผมชอบที่สุดก็คือซีนนี้เจเนี่ยนั่งอยู่ในคลาสเรียนตามปกติหลังเกิดเหตุการณ์ตอนต้นเรื่องตอนแรกเธอก็ไม่ได้เชื่อที่ฮิวพูดเท่าไหร่แต่วันนี้เองเธอก็ได้เห็นกับตาเมื่อมีผู้หญิงแก่คนนึงกำลังเดินมาหาเธอเข้ามาใกล้เรื่อยๆแบบนิ่งๆเลยเห็นแบบนั้นเจก็กลัวเลยออกจากห้องกำลังจะออกจากอาคารเรียนละปรากฏยายคนนี้เข้ามาหาซึ่งตรงนั้นมีคนอื่นอีก2คนอยู่ด้วยเจก็เลยลองทักไปแต่ยายไม่ตอบมีแค่ผู้หญิง2คนนั้นที่ตอบแล้วก็ทำหน้างงๆเป็นจังหวะที่เจเริ่มคิดแล้วว่าไอ้คำพูดของฮิวนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นซีนที่ยกนิ้วให้เลยหลอนมากคือมันทำให้คนดูระแวงตลอดเลยว่าถ้าเราเป็นเจเนี่ยเราจะทำยังไงวะซึ่งตอนแรกเราก็ยังคิดไม่ออกว่าถ้ามันมาถึงตัวเนี่ยเราจะโดนแบบไหนเป็นการเล่นกับความกลัวและความไม่รู้ได้ดีมากส่วนผู้กำกับเขาก็เล่าว่าต้นไอเดียมันมาจากการที่เขาฝันร้ายซ้ำๆตอนเด็กฝันว่าเห็นใครก็ไม่รู้เดินมาช้าๆกำลังมาหาเขาและในฝันไม่ว่าเขาจะหนีไปไกลแค่ไหนสิ่งนั้นมันก็ยังเดินตามมาเรื่อยๆไม่หยุดก็เลยเกิดเป็นไอเดียของอิดในเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งไอรูปร่างหน้าตาของอิดนั้นมันก็จะมาต่างกันบางทีเป็นคนที่รู้จักไม่รู้จักคนที่ตายแล้วหรือแม้แต่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักก็จะมีแนวคิดที่ว่าอาจจะเป็นภาชนะเป็นร่างของเหยื่อก่อนหน้าที่โดนคำสาปแล้วก็ถูกฆ่าตายส่วนถ้าเป็นคนรู้จักก็ตรงตัวว่าอิดในเรื่องเนี่ยจงใจเลือกหน้าตาของภาชนะเพื่อหลอกให้เหยื่อตายใจบางทีก็เลือกที่จะเป็นบาดแผลทั้งใจของเหยื่อเพื่อปั่นหัวแล้วก็สั่นคลอนจิตใต้สำนึกส่วนการส่งต่อคำสาปซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะรอดด้วยคือเราต้องไปมี SI ไปมีพสภ.กับใครก็ได้คำสาปก็จะส่งต่อไปที่คนคนนั้นหลายคนก็จะมองว่ามันเปรียบเหมือน STD โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ถ้าเราไม่ระวังมากพอมันก็อาจจะตามติดเราไปชั่วชีวิตขนาดเจกับฮิวเป็นแฟนกันอยู่แล้วยังถูกหลอกได้และไม่ต่างอะไรกับชีวิตจริงเลยเคสแบบนี้ที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วแต่ติด STD จากการปกปิดบางอย่างก็เจอเยอะไม่น้อยบางคนก็จะมองว่าคำสาปนี้เนี่ยเป็นเหมือนสัจธรรมของชีวิตเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือเดธหรือความตายถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่ระวังมากพอความตายนี้ก็จะมาถึงตัวและบางทีมันอาจจะมาในคราบของสิ่งที่เราไม่มีวันคาดคิดเลยก็ได้ถ้าเราเปรียบมันเป็นเหมือนความตายอีกจุดหนึ่งที่หนังสะท้อนให้เห็นก็คือไม่ว่าเราจะหนีไปไกลแค่ไหนส่งต่อมันให้ห่างจากตัวไปมากเท่าไหร่ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามาถึงตัวได้เสมออีกอย่างคือเมนคาแรคเตอร์ของเราเนี่ยจะเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งหมดเลยส่วนผู้ใหญ่ในเรื่องจะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวประกอบช่วยอะไรไม่ค่อยได้ปกป้องลูกๆไม่ได้บางทีก็กลายเป็นสิ่งคุกคามกับลูกซะเองอันพวกนี้ในแง่สังคมวิทยามันก็รีเฟล็กถึงสถาบันครอบครัวที่ล้มเหลวจนส่งผลกระทบกับเด็กทำให้พวกเขาต้องหาทางออกด้วยตัวเองและแน่นอนมันอาจส่งผลกระทบไปถึงสังคมรอบข้างได้จริงๆผมก็มีแผนหยิบเอามาวิเคราะห์เหมือนกันนะเรื่องเนี้ยเพราะว่าผมชอบมากก็ถ้าใครชอบเหมือนกันฝากติดตามกันด้วยนะครับและตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดเขากำลังรอเปิดกล้องถ่ายทำภาค2กันอยู่หรือถ่ายทำไปแล้วเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจโดยภาคต่อนี้จะชื่อว่า Day Follow ได้ผู้กำกับแล้วก็เขียนบทคนเดิมส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผย See, everything's okay. Is something wrong with me? ผมขอปิดจบด้วยอีกหนึ่งหนังสยองขวัญสุดคลาสสิกที่ตอนแรกแทบจะไม่มีใครสนใจกับ Jennifer's Body เมื่อปี 2009 Wear something cute, okay? You always do what Jennifer tells you to do. It's just that I like the same things that she likes. เรื่องราวของเพื่อนสนิทที่นิสัยต่างกันสุดขั้วคือเจนนิเฟอร์กับนีดี้อันเจนนิเฟอร์เนี่ยจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ประจำโรงเรียนที่ฮอตมากส่วนนีดี้ก็จะออกแนวเด็กเรียนเรียบๆเป็นคนปกติทั่วไปวันหนึ่งทั้งคู่ไปคอนเสิร์ตวงอินดี้วงหนึ่งที่บาร์ในเมืองแต่ก็เกิดโศกนาฏกรรมไฟไหม้ขึ้นมีคนเสียชีวิตเยอะมากนีดี้กับเจนนิเฟอร์เนี่ยรอดมาได้แต่เจนนิเฟอร์กลับถูกพวกวงดนตรีลากตัวขึ้นรถตู้ไปเพื่อวางแผนทำบางอย่างซึ่งคืนนั้นเองนิดดี้ก็ได้เจอเจนนิเฟอร์ในสภาพที่เลอะเลือดแล้วก็ดูน่าขนลุกมากมาห
หาเธอที่บ้านและแน่นอนนั้นไม่ใช่เพื่อนเธอคนเดิมอีกต่อไปแล้วเจนนิเฟอร์ได้กลายเป็นบางสิ่งที่ต้องกินเลือดมนุษย์แล้วก็เนื้อมนุษย์เพื่อความสวยและความอยู่รอดหนังเรื่องนี้มีความตลกร้ายและก็สยองขวัญที่จะว่าสูตรสำเร็จไหมก็น่าจะได้แต่ส่วนตัวผมชอบมากเพราะมันสะท้อนอะไรได้มากกว่าแค่หนังปีศาจกินคนสมัยที่หนังเปิดตัวแรกๆเนี่ยคือเรียกได้ว่ายับส่วนใหญ่จะบอกว่าหนังไม่สุดสักทางจะสยองก็ไม่สยองตลกก็ไม่ตลกจะว่าไงดีส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่อยากจะไปดูเมแกนฟล็อกเพราะภาพลักษณ์ของนางจะเซ็กซี่แต่ปรากฏเนื้อหาข้างในน่ะมันจะค่อนข้างสะท้อนแล้วก็จิกกัดสังคมมากกว่านั้นบางส่วนก็จะไปโฟกัสที่ความสวยของเมแกนมากกว่าไม่ได้โฟกัสที่การแสดงหรือสตอรี่ในหนังเลยทั้งรายได้และคำวิจารณ์เรียกได้ว่าเละแต่พอเริ่มเข้าสู่เจเนอเรชันใหม่การเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยแน่นอนความคิดผู้คนเปลี่ยนจนตอนนี้หนังเรื่องนี้ถูกมองว่าเป็นคลาสสิกไปละซึ่งต้นไอเดียของหนังเขาตั้งใจที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านสายตาของผู้หญิงเป็นหลักแล้วก็ตั้งใจเปลี่ยนตัวละครหญิงในสมัยนั้นที่ถูกมองว่าเป็นแค่เป้าสายตาทางเพศให้กลายมาเป็นผู้ล่าแล้วก็เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนและ toxic relationship ระหว่างวัยรุ่นหญิง2คนในหนังตั้งแต่เริ่มด้วยความที่เจนนิเฟอร์ได้รับความสนใจมากกว่าแล้วก็มักจะอยู่ในสปอตไลท์เธอก็จะมีคาแรคเตอร์ที่มั่นใจชอบบงการควบคุมไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามซึ่งนั่นทำให้นิดดี้รู้สึกอึดอัดบางครั้งแต่ด้วยนิสัยส่วนตัวแล้วก็ความรักเพื่อนก็ยอมเจนนิเฟอร์ตลอดเป็นความสัมพันธ์ที่เราเห็นตั้งแต่ตอนที่เจนนิเฟอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนร่างเลยจนเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นเกิดพัฒนาการของตัวละครนิดดี้ทำให้เธอสู้เพื่อตัวเองแล้วก็ไม่ยอมเพื่อนเธออีกต่อไปอันนี้คือความสัมพันธ์คร่าวๆที่เราเห็นคือนอกจากเรื่องความสัมพันธ์แล้วเราก็จะได้เห็นถึงการก้าวข้ามผ่านช่วงวัยด้วยที่มีทั้งความลังเลความสับสนในรสนิยมความสับสนในความรู้สึกและการเลือกตัดสินใจแก้ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคือในหนังวงอินดี้ที่มาเล่นในบาร์คืนนั้นเนี่ยเป็นพวกบูชาซาตานแล้วก็ต้องการเจนนิเฟอร์เพื่อสั่งเวยแลกกับความสำเร็จของวงแลกกับชื่อเสียงเงินทองแต่อย่างที่ทุกคนน่าจะพอเคยได้ยินไม่ว่าจะในหนังสยองขวัญหรือในคติชนในสังคมจริงเนี่ยสิ่งที่มักจะใช้ในพิธีกรรมพวกนี้คือความบริสุทธิ์และแน่นอนผู้หญิงที่ต้องเอามาสังเวยก็จะต้องเป็นหญิงพรหมจรรย์แต่ปรากฏเจนนิเฟอร์ไม่ได้พรหมจรรย์อย่างที่เธอเคยบอกเอาไว้เพราะงั้นเธอเลยไม่ตายแล้วก็กลายเป็นภาชนะให้บางสิ่งเข้ามาสถิตแทนแต่ที่น่าสนใจคือเจนนิเฟอร์เธอก็ยังเป็นเจนนิเฟอร์คนเดิมเพิ่มเข้ามาคือความกระหายในเนื้อมนุษย์แล้วก็ต้องกินเนื้อมนุษย์เท่านั้นไม่งั้นร่างกายก็จะค่อยๆป่วยสู้ผอมผมร่วงพลังก็จะน้อยลง ability คือนางลอยได้นะมีกำลังมากกว่าคนทั่วไปเวลากินฟันก็จะแหลมๆออกมาตาก็จะกลายเป็นขีดๆแล้วก็จะมี healing factor ด้วยโดนอะไรก็ไม่ตายยกเว้นถูกทำลายที่หัวใจบางคนก็จะมองว่าการเปลี่ยนผ่านของเจนนิเฟอร์นั้นเปรียบเสมือนการสู้กลับของผู้หญิงต่อการถูกล่วงละเมิดการถูกทำลายถูกมองว่าเป็นแค่เครื่องมือนำพาไปสู่บางสิ่งและอีกเยอะแยะมากมายที่เจนนิเฟอร์โดนเพราะงั้นการที่เธอเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้วก็ไล่กินเฉพาะพวกผู้ชายเนี่ยมันเป็นเหมือนการทวงคืนสิ่งพวกนั้นจากสังคมที่กดขี่เธอมาตั้งแต่ต้นอีกอย่างคือมันก็สามารถสะท้อนได้ถึงทรมาบางอย่างในใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นถึงเจนนิเฟอร์จะล่ากลับแล้วก็มีอำนาจเหนือกว่าแต่เธอก็ทำไปเพราะความจำเป็นเพราะถ้าไม่ทำเธอก็จะตายเหมือนกับวังวนของมนุษย์เราเนี่ยแหละผู้ถูกกระทำที่ไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าที่พวกเขารู้สึกคนนั้นก็มักจะหาความยุติธรรมเหล่านั้นเองเพื่อแก้ปมทรมาทางใจพวกนั้นก็เหมือนกับเจนนิเฟอร์ที่ถ้าไม่ทำเธอก็จะทุกข์ทรมานแต่ถ้าทำเธอก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นความชั่วร้ายไปโดยปริยายซีนที่ผมชอบที่สุดคือตอนท้ายเลยที่นีดี้แอบเข้ามาในห้องนอนของเจนนิเฟอร์เพื่อแก้แค้นต่อทุกสิ่งที่เพื่อนได้ทำลงไปก็เกิดการสู้กันฟัดกันจนนีดี้เนี่ยตัดสินใจกระชากสร้อยคอที่เป็นเหมือนสิ่งของชิ้นเดียวที่ represent ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เจนนิเฟอร์เห็นแบบนั้นก็เหมือนถูกดึงสติจนปล่อยให้นีดี้ฆ่าเธอทั้งแววตาอารมณ์เห็นได้ถึงความรู้สึกผิดความคิดได้แต่ก็เสียใจที่นีดี้กระชากความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปเป็นซีนที่ผมให้เป็น the best ในเรื่องเลยไม่ใช่ซีนฆ่าซีนตลกร้ายไม่ใช่ซีนสยองขวัญแต่เป็นดรามาติกซีนนี่แหละคือมันรู้สึกได้ถึงมวลอารมณ์บางอย่างระหว่างนิดดี้แล้วก็เจนนิเฟอร์ตอนแรกดูก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่มาย้อนดูตอนนี้แล้วแบบเฮ้ยมันทำให้ตัวละครเจนนิเฟอร์ดูมีมิติดูเป็นมนุษย์มากขึ้นทำให้รู้สึกเข้าใจเธอได้มากขึ้นผมชอบอะไรแบบนี้มากและสุดท้ายก็คืออีตอนสู้กันนิดดี้เนี่ยโดนกัดปีศาจก็เลยย้ายภาชนะมาที่เธอจนโดนจับเข้าคุกแล้วก็แหกคุกตอนจบเพื่อออกมาตามหาไอ้วงดนตรีที่เป็นต้นเหตุและเพื่อแก้แค้นให้กับเจนนิเฟอร์และล่าสุดของล่าสุด Jennifer's Body 2 คอนเฟิร์มมาแล้วเรียบร้อยเห็นบอกว่าจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำช่วงตุลาคมปีนี้แต่รายละเอียดของบทเนี่ยเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะไปทางไหนยังไม่มีการเปิดเผยแต่แววมาว่าอแมนดากับเมแกนน่ะจะกลับมารับบทเดิมแต่ที่เราเห็นเจนนิเฟอร์ตุยไปแล้วไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่นอีท่าไหนอันนี้ต้องรอดู
ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการสำรวจภาพยนตร์สยองขวัญที่สะท้อนความเป็นภาชนะของมนุษย์ทุกคนมีตรงไหนคันปากอยากเม้นมาเม้นแชร์กันได้นะครับจริงๆเราเห็นได้แทบทุกรูปแบบเลยเนาะที่ความสยองขวัญสามารถหยิบเอามาเล่นได้มันอยู่ที่มุมมองเราด้วยตั้งแต่การถูกผีสิงทั่วไปจนถึงการมีอยู่ของปีศาจและซาตานความทุกข์ของผู้ดูแลความกลัวต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือแม้แต่การกดขี่ทางเพศแล้วก็อีกหลายๆมุมมองที่สะท้อนออกมาผ่านภาพยนตร์สยองขวัญพวกนี้และไม่ว่าเราจะถูกผีสิงถูกปีศาจควบคุมหรือถูกโรคร้ายบงการสุดท้ายปลายทางแล้วก็คือการสูญเสียตัวตนและไอ้การสูญเสียตัวตนที่ผมบอกนั้นก็อาจจะถูกเรียกสั้นๆว่าความตายเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งที่ไม่ว่ายังไงมนุษย์ก็ไม่มีทางหนีพ้นแล้วตัวเราล่ะกลัวที่จะสูญเสียตัวตนนี้มากแค่ไหน